ชมพู่น็อตครบแก๊งครอบครัวพาลูกแฝดเที่ยวโอซาก้าอบอุ่นแบบพร้อมหน้า ชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตพาลูกชายฝาแฝดน้องสายฟ้าพายุตะลุยสวนสนุกที่ญี่ปุ่นสุดอบอุ่นทั้งครอบครัว หลังจากที่สาวชมพู่พา2ลูกแฝดอย่างสายฟ้าและพายุไปเยี่ยมญาติที่สหรัฐอเมริกามาขากลับชมพู่ก็ได้แวะไปเที่ยวญี่ปุ่นและพาลูกน้อยไปสวนสัตว์ด้วยโดยที่ยังไม่เห็นภาพของคุณพ่อน็อตวิสรุตแต่อย่างใด แต่ล่าสุดวันที่ 12 ตุลาคม 2562 น็อตวิสรุตก็ได้เดินทางไปสมทบกันทั้งครอบครัวเพื่อใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกันที่ญี่ปุ่น ซึ่งน็อตก็ได้มีการอัปเดตภาพลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพช่วงเวลาที่ทั้งครอบครัวรวมตัวกันครบทีม คุณพ่อคุณแม่และลูกพากันเที่ยวสวนสนุก Universal Studio Japan ที่เมืองโอซาก้ากันอย่างสนุกสนานโดยบรรยากาศในภาพดูปลอดโปร่งสดใสเอื้ออำนวยให้กับทริปนี้สุดๆ นอกจากนี้บรรดาแฟนคลับต่างก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมความน่ารักของครอบครัวนี้กันอย่างมากมาย และอยากเห็นความรักและความอบอุ่นของทุกคนไปนานๆอีกด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ